เวลาที่ท่านจะสดับปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าจงอย่าลืมว่าสำหรับตัวท่านให้มีความรู้สึกว่าเสมอว่าเราจะต้องตายความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยงจงจำไว้ให้ถึงที่สุดแล้วว่าจำไว้ทุกวันลืมตาขึ้นมาเช้ามีความรู้สึกไว้เสมอว่าเราอาจจะไม่ได้กินข้าวเช้าอาจจะตายก่อนก็ได้ความตายไม่มีนิมิตความตายไม่มีเครื่องหมายถ้าเราตายเลวก็ดูตัวอย่างสัตว์ในอบายภูมิมีนรกและเปรตเป็นต้นถ้าก่อนจะตายถ้าเราทำความดีนั่นก็เรื่องที่เราจะฟังต่อไปข้างหน้าในด้านวิมานวัตถุจะเห็นผลมีความสุขถ้าเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ที่มีความสมบูรณ์บริทรัพย์มีความสุขถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีความสุขสมบูรณ์ไม่ต้องเป็นเปรตไปก่อนแล้วเป็นเทวดาเหมือนกับนางเปรตทั้งสองนั้นท่านจงตั้งใจไว้ว่าโลกเป็นทุกข์การเกิดเป็นทุกข์ความแก่เป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นทุกข์ความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ความตายเป็นทุกข์ทุกข์มาจากไหนทุกข์มาจากตัณหาคือความทะยานอยากถ้าเราทำลายทางตัณหาเส้นได้ตัวเดียวเราก็สิ้นทุกข์ตัณหาจุดไหนที่เราจะมองกันคือหนึ่งจุดหลงไหลใฝ่ฝันไปในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสเนื่องในกามารมณ์อยากได้ในสิ่งนี้เรียกว่าตัณหาเป็นทุกข์มีความโลภความอยากได้อยากร่ำรวยมีอาชีพที่ไม่สมควรกับสภาวะของตนถ้าเป็นคนธรรมดาก็เรียกว่าโลภอยากจะยื้อแย่งทรัพย์สินของบุคคลอื่นถ้าเป็นพระโยคาวจรก็ชื่อว่ามีจิตติดอยู่ในลาภแม้จะหามันได้โดยชอบธรรมจะจิตมันติดอยู่ในลาภนั้นๆก็ชื่อว่าเป็นตัณหาในข้อนี้เป็นคนที่สิ้นความดีหาความดีไม่ได้แล้วก็ความอยากอีกอย่างหนึ่งอยากโกรธอยากพยาบาทอยากเด่นอยากดีอยากเด่นติดอยู่ในโลกธรรมแล้วก็อยากจะหลงคิดว่าเราไม่แก่คิดว่าเราไม่ป่วยคิดว่าเราไม่ตายมีสภาวะของจิตไม่เนื่องด้วยความเมตตาปราณีไม่เนื่องด้วยพรหมิหารสี่ไม่มีการเสียสละรวมความว่าตัณหาประเภทนี้เป็นปัจจัยให้เราเกิดมันต้องเกิดต้องแก่ต้องป่วยต้องตายต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจอยู่เรื่อยไปเป็นของไม่ดีจนน้อมจิตไปถึงคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระชินสีห์ในมหาสติปัฏฐานสูตรเมื่อเราเห็นร่างกายก็มีความรู้สึกแต่เพียงสักว่าเห็นจิตไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายนั้นแต่หากว่าเราเห็นอะไรล่ะเห็นร่างกายของบุคคลอื่นก็ไม่ผูกพันในร่างกายคนอื่นเราไม่ผูกพันอยู่ในร่างกายของเราเราไม่ผูกพันในทรัพย์สินทั้งหมดในโลกเป็นอันว่าเราไม่พอใจในมนุษย์โลกเทวโลกและพรหมโลกสิ่งที่เราต้องการคือนิพพานหาจุดทำลายความรักในระหว่างเพศทำลายอำนาจของความโลภทำลายอำนาจของความโกรธทำลายอำนาจของความหลงเราศึกษากันมาแล้วทรงอารมณ์จิตไว้อย่างนี้ไม่ช้าดวงจิตของท่านก็จะผ่องใสเหมือนแก้วเวลาตายแล้วก็ไปนิพพานไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ไม่ต้องเจ็บไม่ต้องตายไม่ต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจไม่มีอะไรเป็นทุกข์นี่เป็นเรื่องของท่านนั้นหลายที่จะต้องพยายามทรงจิตไปเสมอแล้วการทรงจิตไว้เพื่อให้จิตทรงอยู่เนื่องในการ
จิตจะระงับนิวรณ์ห้ารายการคือกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกกับคำภาวนาความจริงสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราต่อสู้จริงๆก็ไม่มีก็ไม่เห็นเป็นของยากดูปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าฟังมาแล้วอย่าฟังทิ้งฟังแล้วฟังปฏิบัติตามท่านทำได้เราก็ทำได้ท่านบรรลุได้เราก็บรรลุได้นี่มาฟังปฏิปทาของท่านต่อไปโดยย่อท่านกล่าวว่าในสมัยเมื่อได้อสุปสัญญาเห็นกระดูกลอยมาแล้วก็พิจารณาเห็นคนทั้งหมดสัตว์ทั้งหมดมันเป็นกระดูกก็จับกระดูกเป็นภาพนิมิตจนกระทั่งจิตทรงฌานสี่เป็นนั้นว่าอสุภกรรมฐานนี้เขาบอกว่าเป็นกรรมฐานพิจารณาจิตจะทรงยืนได้อย่างสูงแค่ปฐมฌานเขาว่ากันอย่างนั้นแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆถ้าฉลาดเราก็เอาปฐมฌานมาทำฌานถ้าแบบสบายๆถึงฌานสี่ท่านผู้เฒ่าท่านเล่าให้ฟังว่าท่านจับเอาก็สุขทั้งหมดเมื่อได้อธิกังปตุคุลังปฏิคุลังแล้วท่านก็ไล่เบี้ยไปเลยตั้งแต่1 ถึง 10จับภาพให้ทรงจิตมันเน่าแบบไหนมันเหม็นแบบไหนมันเละแบบไหนมันขึ้นแบบไหนมันพองแบบไหนท่านทำเป็นฌานสี่ได้หมดทุกอสุภ10 อย่างจิตใจทรงตัวเห็นคนเมื่อไรเห็นสัตว์เมื่อไรเน่าหมดเห็นวัตถุธาตุต่างๆมีสภาพเป็นโครงกระดูกไม่มีความติดในความสวยสดงดงามแต่ถ้าว่าเวลานั้นเป็นเรื่องของสมถะภาวนาแต่ความรู้สึกในระหว่างเพศมันก็ไม่มีเห็นคนเน่าเห็นสัตว์เน่าเห็นคนเป็นกระดูกเห็นสัตว์เป็นกระดูกมีสภาพน่าเกลียดแต่จิตยังไม่น้อมไปด้วยวิปัสสนาอย่างสูงมัวเล่นแค่สมถะภาวนาเห็นว่าเน่าเห็นว่าเหม็นเห็นมันน่าเกลียดเห็นว่าโสโครกนี่เป็นสมถะภาวนาถ้าเป็นวิปัสสนาภาวนาต้องพิจารณาถึงความเสื่อมโทรมของร่างกายมีสภาพไม่เที่ยงเสื่อมไปทีละน้อยละน้อยแล้วในที่สุดมันก็สลายตัวจิตไม่ควรจะเข้าไปยึดไปถือท่านบอกว่าเวลานั้นอารมณ์วิปัสสนาญาณท่านมีนิดหน่อยเล่นเฉพาะสมถะภาวนาให้มันช่ำใจเพราะความเข้าใจผิดตามบันทึกท่านบอกว่าถ้าเราคิดควบกับวิปัสสนาสิเวลานั้นความจริงพระอาจารย์คือหลวงพ่อปานก็สอนบอกวิปัสสนาแต่ว่าท่านเป็นคนใจเดียวถ้าจะเอาอะไรเอาให้มันพังไปเป็นด้านๆถ้าไม่ได้ยอมตายเสียดีกว่าขึ้นชื่อว่าคำว่าไม่สามารถในชีวิตนี้จะไม่มีสำหรับท่านบันทึกท่านว่าอย่างนั้นรู้สึกว่ามีกำลังใจเด็ดเดี่ยวมากในสมัยที่กำลังเล่นอสุภกรรมฐานแล้วก็มีวิปัสสนาญาณเจือปนนิดหน่อยการฌานเสื่อมสิ่งที่เป็นศัตรูกับอารมณ์อย่างนี้มันก็เกิดนั่นก็คืออิสตรีซึ่งเป็นเพศตรงกันข้ามสตรีก็ระวังบุรุษถ้าบุรุษก็ระวังสตรีเขาจะเข้ามาประลบลมด้วยเหตุต่างๆมาติดต่อสร้างความสัมพันธ์ในชั้นถ้าในฐานะที่อยากจะเป็นคนรักด้วยดีไม่ดีก็พูดเปิดเผยชวนรักชวนแต่งงานแต่ต้องระวังแล้วก็จงอย่าไปโทษใครเขาถ้าเราไปหลงละเมอในคำป้อยอทั้งหลายเหล่านั้นคำชักชวนความดีของเรามันจะด้วนฌานจะสลายตัวท่านตามบันทึกของท่านผู้เฒ่าบอกก็มากันหลายแบบคนมากันหลายฐานะเรียกว่าทุกอย่าง
ความสวยก็มีความร่ำรวยก็ปรากฏศักดิ์ศรีก็ใหญ่ฐานะก็สูงมากันทุกแบบท่านก็เฉยจะมายังไงก็ช่างแต่มาโผล่หน้าเข้ามาทั้งเอาความพังคือว่าไอ้ร่างกายเน่าขึ้นมาตั้งไว้เป็นอสุภสัญญาจึงกระทั่งมีสตรีนางหนึ่งถึงก็ออกปากว่าคนหน้าโง่อย่างนี้ไม่เคยพบเพราะสตรีนางนั้นสมัยนั้นเธอยังมีอายุไล่เลี่ยกับท่านเป็นสาวเพราะท่านก็กำลังเป็นหนุ่มแล้วมีเงินนับแสนคนสมัยนั้นนับแสนเวลานี้ก็นับเป็นสิบล้านเอาทั้งร่างกายเอาทั้งทรัพย์สินทั้งหลายเข้ามาล่อท่านก็ไม่ยุ่งเอาหูเป็นนาตาไปไร่เขาพูดทางนี้ท่านก็ไปทางโน้นเขาพูดทางโน้นก็ทำเป็นทางนี้ถ้าไม่รู้ไม่ชี้เสียเขาพูดมาน้อมมาในด้านของความรักระหว่างเพศทั้งแกล้งทำเป็นไม่เข้าใจแต่ว่าเธอนางนั้นก็ไม่ได้ละความพยายามใช้เวลาพยายามอยู่ประมาณ1 ปีเป็นอันว่าราชสีห์ไม่สามารถจะฆ่าหมูได้เพราะหมูตัวนี้กลายเป็นหมูป่าถ้าว่าอย่างนั้นมันมีเขี้ยวมีเล็บในที่สุดเธอก็เบื่อหน่ายถอยไปเองแต่การถอยไปได้ตนเองก็ยังไม่พอยังมีให้คนอื่นมาติดต่อเป็นตัวแทนท่านก็เลยบอกว่าท่านก็ต้องปล้ำกาสุปสัญญาอยู่ตลอดเวลาในที่สุดท่านก็ชนะท่านชนะตอนไหนชนะตอนที่เรียกว่าไม่จิตใจไม่น้อมไปตามนั้นความสำคัญในความรักไม่มีทำให้คนใจด้านแต่ยังไม่ได้พระอนาคามีเป็นเรื่องของฌานโลกีเท่านั้นท่านคุยให้ฟังว่าเจ้าฌานโลกีเนี่ยแม้มันต้องระวังมันจริงๆเผลอไม่ได้เผลอเมื่อไรอารมณ์แวบเข้ามาทุกทีแต่ว่าเป็นเคราะห์ดีจริงๆที่ท่านไม่ยอมแพ้มันเป็นอันว่าเมื่อท่านไม่ยอมแพ้มาตุคามผู้เป็นศัตรูกับอสุภกรรมฐานเขาก็แพ้ไปเองในช่วงนั้นท่านบอกว่ามันมีความลำบากใจไม่น้อยหนีเสือป่าจระเข้อยู่ตลอดเวลาคนนี้หมดไปคนใหม่โผล่ขึ้นมาคนนั้นหมดไปคนนี้โผล่ขึ้นมามีลีลาด้วยประการทั้งปวงถ้าอารมณ์ธรรมดาแล้วทนไม่ไหวแต่ท่านก็เลยมัดอารมณ์ฌานแนวสุภกรรมฐานหนักขึ้นยิ่งมีคนมากมาเท่าไรเมื่อคนแยกขึ้นกุฏิจะมาพบกับท่านท่านก็จับอารมณ์เข้าฌาน4พิจารณาทราบภาพของสตรีเป็นซากศพเน่าเละไปหมดเป็นอันว่าท่านชนะเมื่อท่านชนะแล้วท่านอาจารย์ก็ยิ้มคือหลวงพ่อปานเมื่อเห็นหน้าท่านเข้าท่านก็ยิ้มแล้วก็บอกชนะเราเลยท่านก็กราบเรียนหลวงพ่อปานว่าชนะแล้วหลวงพ่อปานบอกยังไม่ชนะจริงการชนะอย่างนี้เป็นประเภทจับเสือกดคอลงไว้เท่านั้นเรียกว่าเรากอดคอเสือไม่ให้เสือกัดระวังกำลังฌานถ้าพลาดเมื่อไรเสือเมื่อนั้นเสือกัดตายเมื่อนั้นแล้วหลวงพ่อปานก็สั่งว่าจงอย่าประมาทกรรมฐานกองใดท่านได้แล้วถ้าจะทำกรรมฐานกองอื่นต่อไปต้องใช้กรรมฐานกองเดิมให้มีความจุใจให้มีอารมณ์ทรงตัวเสียก่อนจงอย่าทิ้งของเก่าอย่าเดินไปหาของใหม่ต้องไล่เบี้ยของเก่าไปครบก่อนเมื่อไล่เบี้ยของเก่าไปครบแล้วจึงจับของใหม่ต่อไปแล้วท่านก็บอกต่อไปว่าของใหม่ของเธอยังจะปรากฏขึ้นภายในระยะคืนนี้นี่พระอาจารย์ท่านดีท่านบอกอย่างนั้นแต่ว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจะถามว่าอาตมาเป็นครูท่านเวลานี้จะบอกบ้างไม่ได้หรือก็ขอตอบคำเดียวว่าไม่ขอวัดรอยอาจารย์ครูบาอาจารย์ทำมาอย่างนั้นอาตมาไม่ขอวัดรอยท่าน
จะขอแนะนำท่านไปตามคันลองปกติธรรมดาเป็นสายกลางเท่านั้นจะไม่จี้จุดเฉพาะเว้นไว้แต่ว่าท่านใดถ้ามีความสามารถจะตัดสังโยชน์ได้อย่างนั้นจะเตือนไว้นิดๆพอเป็นนิมิตเครื่องหมายเท่านั้นจะไม่บอกชัดทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการพยากรณ์เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคมาฟังปฏิปทาของท่านผู้เฒ่าต่อไปอันนี้จะไม่เล่าให้ยาวนักลัดจะได้มีประโยชน์กับบรรดาท่านพุทธบริษัทเมื่อหลวงพ่อปานพยากรณ์มาอย่างนั้นว่ากรรมฐานเก่าจะเกิดท่านก็ระงับธรรมปีติต้องระวังให้ดีคำว่าปีติความอิ่มใจความปลื้มใจความหวังไม่เกิดขึ้นเมื่อไรการสลายตัวของความดีมันจะปรากฏเมื่อนั้นข้อนี้ขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องระวังเมื่อนมัสการครูบาอาจารย์กลับมาที่ของตนอย่าลืมว่าท่านผู้นี้ท่านเป็นนักปฏิบัติที่ไม่มีเวลาคำว่าเวลาแน่นอนของท่านไม่มีท่านพอใจเมื่อไรก็เมื่อนั้นแหละท่านไม่มีท่าในการปฏิบัติไม่ใช่ต้องไปหาท่านั่งเครียดขัดสมาธิท่านใช้อิริยาบถทุกอย่างไม่ได้นั่งเล่นปลายสะพานน้ำมองดูน้ำใสก็ใจจับน้ำเป็นสมาธิจะดูอะไรสักอย่างในสมัยที่มีความช่ำชองในอสุภกรรมฐานท่านก็เอาทุกอย่างไปอสุภไปเสียหมดอสุภะแปลว่าไม่สวยไม่งามมันมีความสกปรกเป็นภาคพื้นแม้แต่ผ้าใหม่ก็มองเห็นสกปรกว่าไอ้สีสันวรรณะทั้งหลายนี่มันมาจากความสกปรกสิ่งที่เข้ามาแปดเปื้อนมันเป็นของสกปรกเนื้อได้ที่เขานำมามันก็เป็นเนื้อได้ที่มาจากสกปรกถ้าเป็นเนื้อผ้าฝ้ายมันต้องมีพืชพันธุ์มาจากวัตถุธาตุคือปุ๋ยที่สกปรกท่านเห็นแบบสุภกรรมฐานไปหมดมันก็เชื่องสบายแต่อย่าลืมฌานโลกีพังง่ายเมื่อระงับกำลังใจก็กลับมาที่นอนเล่นแบบสบายๆพอใจสบายก็จับอสุภสัญญาคือจับอานาปานุสติพอทรงตัวพอจับพับมันก็ทรงตัวแล้วเสียเวลาไม่ถึง1 วินาทีจากนั้นอธิกังปฏิกุลังกระดูกก็ปรากฏท่านก็กำหนดกระดูกว่าเป็นของไม่ดีมาตอนนี้ท่านบอกมีอารมณ์เคลิ้มนิดอารมณ์เคลิ้มไปนิดจิตพลาดจากกระดูกเผลอมีสภาพมันหลับวูบไปจุดหนึ่งนั่นเป็นอาการของกรรมฐานเดิมสลายตัวหายไปเพราะกรรมฐานของใหม่จะปรากฏเมื่อจิตวูบลงไปขนาดหนึ่งมีสภาพคล้ายจะหลับไปนิดหนึ่งชั่วขณะประเดี๋ยวเดียวจิตก็สว่างโผล่ขึ้นมาใหม่ตอนนี้ปรากฏว่ามีแสงไฟปรากฏเป็นดวงใหญ่ขึ้นในเบื้องหน้าคราวนี้ท่านไม่รอแล้วเพราะเป็นผู้ชำนาญในวิสุทธิมรรคความจริงลูกศิษย์ของหลวงพ่อปานสมัยนั้นที่เอาจริงเอาจังเขามีความชำนาญในวิสุทธิมรรคเหมือนกันหมดพอดวงไฟปรากฏขึ้นท่านก็จับเตโชกสินอยู่พักเดียวเวลานั้นเป็นเวลาบ่ายประมาณ2 โมงเศษตามเวลาที่ท่านเขียนไว้ท่านบอกเห็นแสงไฟปรากฏก็จับไฟภาวนาว่าเตโชกสินังดูแสงไฟเพราะจิตเป็นฌาน4อยู่แล้วเป็นของไม่ยากแสงไฟก็ปรากฏชัดมันก็ลุกท่วมมากขึ้นทุกทีเกือบจะเต็มท้องอากาศท่านก็ทราบว่านี่เป็นอุกหานิมิตใหญ่ต่อมาไม่ช้าไม่นานนักเวลาผ่านไปประมาณสัก10 นาทีไฟก็ลงมาสภาพคงที่ในลักษณะเดิมแต่เปลี่ยนจากแสงไฟเดิมกลายเป็นสีเหลือง
เป็นสีเหลืองแก่ท่านก็ภาวนาจิตจับภาพมันทรงตัวซะแล้วนี่เพราะอสุภกรรมฐานเป็นฌานสี่อะไรมันก็ไม่ยากแสงไฟจากสีเหลืองก็กลายเป็นเหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปเหลือเหลืองเล็กน้อยเป็นขาวจากขาวทั้งหมดเป็นประกายพฤกษ์เป็นอัปปนามสมาธิชั่วขณะเดียวอีกไม่กี่นาทีจิตก็จับกสิณทรงฌานสี่อันนี้เป็นของเก่าท่านบอกว่ากสิณเป็นฌานสี่ที่เขาเล่นกสิณเตโชกสิณอยู่อย่างนี้ไม่ยอมเอาอย่างอื่นทั้งหมดอยู่เอาว่ากัน7 วันให้มันช่ำใจนึกมาเวลาไหนก็แม้แต่ขณะเดินไปบิณฑบาตนึกถึงภาพกสิณก็ปรากฏชัดเป็นประกายพฤกษ์แจ่มใสจะไปอาบน้ำท่าน้ำมันน้อยพระมากต้องนั่งคอยกันเวลานั่งอยู่อย่างนั้นก็หลีกจากเพื่อนที่เขาคุยกันมาห่างมานิดหนึ่งตาไม่หลับตาลืมใจจับภาพกสิณก็ปรากฏชัดมีความช่ำบังคับให้สูงให้ต่ำก็ได้เมื่อท่านเล่นกสิณกองเดิมจนชำนาญได้ถึงฌานสี่ทรงได้ตามเวลาภายใน7 วันหลังจากนั้นก็ไล่เบี้ยกสิณทั้งหมดคือกสิณปฐวีกสิณเตโชกสิณเป็นการทรงตัวแล้วแล้วก็ปฐวีกสิณวายโยกสิณอาโปกสิณโลหิตกสิณปิตกกสิณนีลกสิณโอทาตกสิณอาโลกสิณอากาศกสิณกสิณทั้งหมดอีก9 กองเสร็จภายใน1 เดือนเมื่อเสร็จภายใน1 เดือนแล้วก็ตั้งใจคิดว่านี่เป็นโอกาสที่จะสามารถสร้างอภิญญาสมาบัติได้แต่ถ้าว่ากำลังใจก็ต้องคิดว่าเรื่องอภิญญาสมาบัติทิ้งไว้ก่อนเรามาว่าสมาบัติแบกกันก่อนดีกว่าจะได้เป็นทุนถ้าบังเอิญตัดกิเลสเป็นสมุทเฉทประหารเมื่อไรเพราะอาศัยสมาบัติ8เป็นพื้นฐานเราก็จะเป็นอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณฉะนั้นท่านจึงจับกสิณกองใดกองหนึ่งให้ทรงตัวแล้วเพิกกสิณนั้นแล้วจับอากาสานัญจายตนะพิจารณาอากาศวิญญาณัญจายตนะพิจารณาวิญญาณให้กินจัญญายตนะพิจารณาเห็นว่าโลกทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือเนวสัญญานาสัญญายตนะท่านว่าอีนี่ทำยากหน่อย3 อย่างนั่นกล้วยทั้งนั้นจับแผลบเดียววันเดียวคำว่าวันนี้ไม่ได้เต็มวันวันเดียวก็อารมณ์ทรงตัวสำหรับวันเนวสัญญาสัญญาสัญญายตนะชักจะยุ่งสักนิดเพราะคำว่าเนสัญญานาสัญญายตนะมีสัญญาทำเหมือนคนไม่มีสัญญาสัญญาแปลว่าความจำมีอยู่ทำว่าเป็นคนไม่มีความจำใครเขาด่าก็แกล้งไม่รู้ทำใจเฉยเหมือนกับสังขารุปเปกขายานใครเขาชมก็ไม่สนใจมันจะหนาวมากมีผ้าน้อยก็ปล่อยมันหนาวแค่ไรก็ช่างมันทำให้คนไม่หนาวเอาจิตเข้าจับอยู่ในฌานไม่ตลอดเวลามันจะร้อนใจเกินไปก็ไม่สนใจอยากจะร้อนก็เชิญร้อนฉันเป็นของไม่แปลกร้อนเท่านี้ไม่สำคัญตายลงนรกร้อนกว่านี้ใครจะว่าดีว่าชั่วไม่รับรู้ใครจะประกาศตัวเป็นศัตรูจะประกาศตัวเป็นมิตรไม่สำคัญเป็นอันไม่เห็นหน้าคนก็ทักทายปราศัยกันตามปกติใครจะเกลียดใครจะรักไม่สนใจตามสบายของเขาเราเท่านั้นเป็นผู้ทำจิตให้ดีแล้วมันก็หมดเรื่องท่านบอกว่าท่านปลุกปล้ำกันในวสัญญานาสัญญายตนะจริงๆมาประมาณ15 วันถึงชนะแน่นอนสามารถทรงกำลังจิตได้เป็นปกติคราวนี้ก็เล่นฌานจากฌานที่8ที่7ที่6ที่5ที่4ที่3ที่2ที่1
ไล่ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าที่หกที่เจ็ดที่แปดเล่นไปเล่นมาเล่นมาเล่นไปให้มันคล่องตัวหลับตาลืมตานั่งอยู่นอนอยู่เดินอยู่ไม่เลือกเวลาว่ามันยังคล่องอีตัวนี้ตั้งเวลาไว้1 เดือนว่า1 เดือนนี่จะไม่เอาดีทางไหนย่เอาดีในทางชาตานเล่นฌานเข้าฌานตามลำดับฌานและเข้าฌานสลับฌานคือเข้าฌานที่หนึ่งแล้วเข้าฌานที่แปดออกฌานที่แปดเข้าฌานที่สองออกฌานที่สองเข้าฌานที่สี่ออกฌานที่สี่เข้าฌานที่เจ็ดว่ากันสลับกันไปตามแบบนี้จนคล่องเมื่อคล่องตัวดีแล้วมีอารมณ์ทรงตัวก็ชื่อว่าเป็นผู้คล่องในสมาบัติ8เมื่อคล่องในสมาบัติ8ก็มีความอิ่มใจคิดว่าถ้าเราสามารถทรงอารมณ์อย่างนี้ได้ถ้าเราสามารถตัดกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารเราก็จะเป็นพระอรหันต์ปริสัมมิทาญาณตามที่เราคิดไว้ในเบื้องต้นสำหรับวันนี้บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนเวลาไม่อำนวยไม่ช่วยพูดต่อไปเพราะหมดเวลาเสียแล้วต่อแต่นี้ไปก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงกำลังจะกายตามปกติตามอัธยาศัยของท่านจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้เป็นไปตามอัธยาศัยจงใช้กำลังใจอย่างท่านโอเท่าผลที่พึงปรารถนาจะสมหวังกับท่านโดยประการทั้งปวงสวัสดี